Fort Liberty เดิมชื่อ Fort Bragg เป็นพื้นที่ทางทหารของกองทัพบกสหรัฐในรัฐ North Carolina 10 มีนาคม 2019 U.S. Marines กองร้อยบังคับการ Headquarters Battery กองพันที่ 1 กรมนาวิกโยธินที่ 10 กองพลนาวิกโยธินที่ 2 ดำเนินการฝึกตั้งรับเป็นหมวดด้วยกระสุนจริงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อมรบ Rolling Thunder บน Fort Bragg North Carolina การฝึกนี้ช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของกรมทหารเพื่อสนับสนุนการต่อต้านคู่ต่อสู้ใกล้เคียงสำหรับปฏิบัติการรบของสงครามในอนาคต Rolling Thunder เป็นการฝึกซ้อมขนาดใหญ่ที่รวมกองพันทั้งหมดไว้ในกรมทหารเพื่อแสดงความสามารถในการดำเนินกลยุทธ์และปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาให้ดียิ่งขึ้นการฝึกซ้อมดังกล่าวจัดขึ้นปีละ2 ครั้งโดยใช้ปืนใหญ่และขุมกำลังสนับสนุนเช่นกองพันสื่อสารกองพันสนับสนุนการขนส่งและศูนย์สนับสนุนการฝึกกรมทหารประสบความสำเร็จในการขนส่งปืนใหญ่ขนาด155 มิลลิเมตรแบบลากจูง22 กระบอกและทหารกว่า1,000 นายจากค่ายเลอเจน North Carolina ไปยังภาคสนามของ Fort Bragg ทุกกองพันในกรมสามารถดำเนินกลยุทธ์ระหว่างกันและปฏิบัติการร่วมกันในระหว่างภารกิจการยิงตลอดระยะเวลาการฝึก5 วันกรมได้ยิงกระสุนมากกว่า 5,000 นัดและทำการเคลื่อนที่หลายครั้งทั้งในเวลากลางคืนและตอนกลางวันตลอดหลายปีที่ผ่านมามีการใช้ปืนใหญ่เพื่อบังคับใช้อำนาจในอิรักซีเรียและอัฟกานิสถานในขณะที่สงครามยังคงเปลี่ยนแปลงนาวิกโยธินจึงต้องทำการฝึกซ้อมในระดับเดียวกับ Rolling Thunder เพื่อปรับและเตรียมพร้อมสำหรับคนรุ่นต่อๆไปเมื่อวิวัฒนาการของนาวิกโยธินดำเนินไปการฝึกก็ก้าวหน้าเช่นกันการฝึกซ้อมที่ทำในระดับกรมกำลังกลายเป็นเรื่องปกติและกองพันหลายกองกำลังได้เพิ่มอัตราความร้ายแรงของพลังทำลายในขณะที่ปฏิบัติการร่วมกันความสำเร็จของภารกิจคือเป้าหมายสุดท้ายของปฏิบัติการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านหรือนอกพ้นทะเล Rolling Thunder เป็นเพียงอีกตัวอย่างหนึ่งของวิธีที่นาวิกโยธินเตรียมการอย่างต่อเนื่องเพื่อเอาชนะสงครามในอนาคต U.S. Marine Corps Video by Corporal Timothy J. Lutz Story by Corporal Aaron Dutz เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์